วันนี้ครูก็จะมารีวิวเครื่องบิน ครับ ทุกสายการบินเลยนะครับ ได้ครับ และ อันลำแรกอัดเครื่องการบินอะไรครับ แพนแอม นะค ค รั รั บบ ขอดูหน้าตาของแพนแอมหน่อย ว้าว นี่น้องทำเองเลยเหรอคะ ใช่ครับ โอเค เวลาแลนดิ้งเราจะเดินแบบนี้นะ ได้ค่ะ ถ้าใครแลนแบบ แบบนี้ นี้ อืม คนที่นั่งหัวแน่นอน โอเค ไปหา ต่อไป นั่ง ต่อไป ถ้าหลับแบบเนี้ยหัวโขก อ่ะ นะ ต่อไปครับ คือนี่ KLM หนูลืมมองหรือเปล่า เมื่อกี้เขาจะห่อหน้า KLM อ่ะค่ะ อ่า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  ลำนี้ก็หัวโหนไปนิดเดียว ลำนี้ก็ ร จะ หัส เป็ รุ่ น นอะไรครับ รหัสรุ่นอะไร เมื่อวานเราเจอไอคอนบอกว่ามันคือลำนี้นะ บอกว่า747 ลบ 200 อืม ไอคอนบอก อืม ขีดใช่ไหม ลำนี้ก็ข ร น หัสเครื่องอะไร ชอบ คะ ขึ้นเยอะนะ แต่ผมทำแบบนี้แทนกัน ไม่ อันนี้รหัสเครื่องอะไรจ๊ะ ฮะ อันนี้รหัสเครื่องอะไร เค ไม่ใช่ 747-200 400 โอ้ มันเลี้ยวได้นะ ได้ ได้เหรอ ใช่ มีอะไรอีก ลำต่อไป ครับ ลำนี้ใหญ่จัด ไหน โอ้โหคงเขียนชื่อด้วยนะ ไหนมองหน้าดิ มอง โอ้ยให้โชว์ให้กล้องดูหน่อยครับ มันไม่เห็นดิ ต้องโชว์อย่างนี้ นี่อ่า ไม่ใช่โฮโชชื่อ อ๋อ ชื่อเหรอคะ ไหน ขอดูหน่อย อ๋อ ชื่อน้องโฮมเอง ไหนชื่อเครื่องบินก่อน อธิบายสิ อันนี้คือการบินไทยนะ อ่า การบินไทย ครับ แล้วก็จะ รหัสเครื่องอะไรครับ ฮะ รหัสเครื่อง รหัสเครื่อง เนี่ยรหัสเครื่องเนี่ย เนี่ยรหัสเครื่องบินเนี่ย A380 อ๋อ ที800 จอ เตรียมปลดไป อันนี้ยายตัดมานะ ค่ะ ลำนี้เป็น USA Airways อ๋อ เคยจมน้ำแม่น้ แม่น้ำอะไรคะ ำแม่น้ำเจ้าแม่น้ำที่อังกฤษ อ๋อ แม่น้ำฮัดสันหรือเปล่า ใช่ ใช่ไหมอ่า ที่ตอนปี 2009 2009เหรอ ตอนเช้า ตอนเช้าเลย เพราะอะไรรู้ไหม ลำนี้เคยชน ไม่ทำไมถึงตกแม่น้ำจำได้ไหม จำได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่า เครื่องบินขึ้นยนต์โดนนก เข้าไปในเครื่องยนต์ใช่ไหม ใช่ โอ้เจ๋งจนให้ไฟไหม้ โอ้ ลำต่อไปเคยชนเหมือนกันโคเรียนแอร์ ชนอะไรไหนขอดูหน้าตาของโคเรียนหน่อยครับ เคยเอานี้ออกไปผู้โดยสารเกือบผู้โดยสารตายไม่มีใครรอดสักคน จริงเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แม่ฟังสิ เครื่องบินพัง เพราะอะไรเกิดจากอะไร สายยางไม่ดี อ๋อไหนขอดูหน้าตาของโคเรียนหน่อย อ๋อไหน มีโคเรียนไหนโอเค นี่ครับ ค่ะ มันจะจมน้ำแบบนี้ ไหนทำยังไง โอ้สุดยอด อีกลำหนึ่งครับลำสุดท้ายแล้ว ลำหนึ่งก็ไม่เคยชน อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าเครื่องบินที่ดีปลอดภัยใช่ไหม ใช่ รหัสเครื่องอะไรครับ 747 ไหน ขีด 747 200 อ๋อโบอิงเหรอ ใช่ อ๋อ Boeing แล้วโฮมชอบไหมโบอิง ชอบ อยากขึ้นไหม อยากขึ้นอ่ะไม่เคยขึ้นมาก่อนเลย อยากขึ้นเหรอ เคยขึ้นจาก737 ที่เราไปอะนะ ใช่ ครั้งที่เราขึ้นเอบัสเปล่า ไม่ใช่แอร์วัส ใช่ไหม โคเคยนั่งลำนี้คน ลำไหน แต่เป็นจูนดาวแอร์ไลน์ของทาง USA อ๋อ โอเค หมดสายการบินแล้วครับคน แล้วก็ไงต่อครับบายบาย ขอบคุณ บายบายขอบคุณนะครับ เออ